9นะครับเฮ้ยต้องกดกันเลยนะ2 ฝั่งนะครับจากนี้เลยจากนี้ครับ2 9ต้องกดฝั่งไม่ผ่านได้เรา1 คันรายการลงมาแล้วนะครับ GK นะครับ259ลองไปว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับมาแล้วครับ4043นะครับเอาละครับขบวน2 9นะครับอุ้ยฝ่าฝ่าไปกันเกือบชนเลยนะครับโอ้โหอันซ่อมนะครับรอ259อุดรไปว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับขอบคุณครับ อันซ่อมนะครับ204ครับขบวน946นะครับ5:13 นาทีนะครับการเริ่มลงเรือ2 ฝั่งจากอัลซอมนะครับออกร้าน2การระบุรีนะครับเริ่มมาสร้างมาเป็น3 วันนะครับ6:78นะครับ รถจากอันซ่อมนะครับ4152ครับเอาละครับ ผ่านกันหลวงครับขบวน96นะครับสวยงามนะครับ
นะครับ 29ครับชลบุรีน้ำตกมันก็ลงหมดแล้วนะครับ GK นะครับ GK 4043นะครับ มาแล้วครับ โอ้ยก่อนที่จะร้องโอ้ยร้องขบวน2 9นะครับ ขบวน29ครับน้ำตกครับการ40ครับเป็นรถจักรอัดก้อนครับมันก็ลงหมดแล้วนะครับ รถจักรอันซ่อมนะครับ เป็นเครื่องเดิมครับเป็นเครื่องนะครับควันดำควันดำเลยครับ เครื่องนะครับ อันซ่อม4204นะครับ ครับ4204ครับขบวน29นะครับ เอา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 โอ้ฝ่าไปแล้ว2อุ้ย GK นะครับ เ
043นะครับอะไรครับวน900นะครับแล้วก็ลงหมดแล้วนะครับ1137นะครับกระท้าย1228นะครับขบวน299นะครับรายการลงมาแล้วนะครับหัวรถจากอันสตอมนะครับควันดำเลยนะ4204นะครับบน900นะครับ
แล้วก็ลงแล้วนะครับเอาอุ้ยมากันลงหมดแล้วนะครับ สายขึ้นมาไป ขับรถแบบนี้ต้องดูประจานอย่างนี้ไม่รู้เลยว่ารถไฟมาหรือเปล่า เอาละครับ1113ครับมาท้าย1124ครับ259ครับ ขบวนส9นะครับ ทางถึงครับ2ฝั่งนะครับ มันก็ลงหมดแล้วนะครับ GK นะครับ GK 4043นะครับ แล้วก็4043 เอาละครับ ผ่านไปได้ลองครับแล้วขึ้นแบบเดิมครับทั้งเดิมครับผ่านไปได้ลองเรียบร้อยมาแล้วขบวนรถท้องถิ่นที่1086นะครับ ขบวน486นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง 17นะครับ ได้ วิยูชิดเลย ได้เข้าสถานีกลางนะครับ มาดูกันว่าได้ เลขที่ออกได้อะไรครับมาดูกันแล้วเขาตั้งว่ามาตอนที่รถมาแล้ว สวัสดีผู้โดยสารทุกท่านที่นี่สถานีกาญจนบุรีรถไฟตายยกตี้มั่วไปหมด เฮ้ย สายการบินตูดักตะกี้มาครับเลขที่ออกครับ GK 4043ครับ GK 4043นะครับ วิหยุดแรงเลย ตอนที่รถจักรเข้ารางสอง
อะไรเนี่ยเฮ้ยมาแล้วครับ ดูกันต่อนะครับ ปิดเครื่องแล้วครับ โออีไอ อะไร อุ้ย มาแล้วครับ ตุ้งซาฮูหลัง มาแล้วตัว259นะครับ259มีโกมิสออกมาเลยนะครับต้นทางชลบุรีปลายทางน้ำตก259นะครับไม่กล้าลงแล้วครับ แบบถ่ายยักษ์ดีนะครับเดี๋ยว259ก็มาต่อนะครับถ่ายครับลงครับลงที่ฝั่ง ไม่กล้าลงหมดแล้วนะครับ อันส้มนะครับ ของเรา259อุดรไปว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับครับผมนะครับ 4204 ครับ